ดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงพัชราพร ไหลบัวกลางนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านดอนใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 วันนี้ดิฉันจะมาเรียนที่เรียนบทเพลงจีนดาวดวงเดียว2 ชั้น ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ